อยากจะบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับเฮียโน้ตนะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่13 สิงหาคม 2563ครับตอนนี้อยู่กับผมนุกดาวเรืองนะครับที่ร้านนุกดาวเรืองปากคลองตลาดนะครับวันนี้นะครับมีดาวเรืองเข้าจากสวนแห่งงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปตอนนี้เราอยู่กับจุดบริการหน้าร้านนุกดาวเรืองนะครับมีที่ล้างมือแอลกอฮอล์บริการประชาชนนะครับผมร้านของเรามีน้ำพุให้ดูเพลินๆด้วยนะครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับเฮียโน้ตนะครับโอเคเดี๋ยวไปขนดาวเรืองต่อครับผมไปตอนนี้ดาวเรืองมาแล้วเราไปดูดาวเรืองกันครับดาวเรืองมาแล้วนะครับจากสวนแห่งงามครับเลยนะครับผมสวยๆครับสวนแห่งงามนะครับนี่เป็นดาวไข่นะครับดาวไข่ไปครับไปดูกันต่อครับผมไปส่วนดาวเรืองสีส้มของเรามาแบบ VIP วันนี้ดาวเรืองเรานั่งห้องแอร์มานี่ครับโอ้โหเป็นไงครับผมเฮียโน้ตลงของครับตอนนี้นะครับได้ไหมI believe I can fly นี่เมียผมครับรอส่งดาวรอส่งดาวฮัลโหลสวัสดีครับ You're not dealing with AT&T. และแล้ววันนี้เราก็เจอปัญหาในดอกดาวเรืองเป็นไรรู้ไม่หายขอบใบไม่ใช่ขอบใบไหม้กรีบดอกไม้เนื่องจากการฉีดสารเคมีก่อนตัดแนวตาส่วนที่เข้มข้นเกินไปต้องบอกว่าฝากเฮียหงำจัดการด้วยนะครับระหว่างการทำงานขอจิ้มสักหน่อยครับไอพอดีตัดได้หมดไม่ต้องลังเลแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมควรตัดไหม เอาไว้ก่อน ไม่ใช่ไหมใช่แบบนี้